Get ready for the countdown. 10, 9, 8, 7, 6, 5, 4, 3, 2, 1, 0. สวัสดีครับผมชื่อนายยุทธพลคำเพราะรหัสนักศึกษา594661067ห้อง59ทับ46สาขาออกแบบดิจิทัลอาร์ตคณะมนุษยศาสตร์และสังคมศาสตร์มหาวิทยาลัยราชภัฏนครปฐมเกิดวันที่17กุมภาพันธ์พศ2541ภูมิลำเนาเกิดตำบล4อำเภอพุนหารจังหวัดศรีสะเกษที่อยู่ปัจจุบันตำบลขุนศรีอำเภอไซน้อยจังหวัดนนทบุรีเลือกมาเรียนสาขาออกแบบดิจิทัลอาร์ตเพราะชอบงานด้านศิลปะทางเทคโนโลยี และก็ชอบการถ่ายภาพขอจบการรายงานประวัติส่วนตัวเท่านี้